สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าใสพามาชมบรรยากาศทะเลหาดจอมเทียนกับบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะวันนี้ตะวันใกล้รับขอบฟ้านะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะขอบคุณจริงๆบรรยากาศตอนเย็นค่ะ